ทำเนียบนะครับนักข่าวก็เอาเรื่องหุ้นตกเมื่อวานนี้หุ้นร่วงอย่างหนักนะฮะก็สาเหตุมาจากปัจจัยทางด้านการเมืองหลายกรณีด้วยกันก็เอาเรื่องนี้ถามจากรองนายกภูมิธรรมบอกว่าเมื่อวานนี้หุ้นตกมากนะจะมีผลต่อการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนหรือไม่นี่นะฮะแล้วก็นักข่าวก็ยังถามว่าตอนนี้หุ้นตกต่ำกว่าในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ซะอีก แม้พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำของรัฐบาลก็ตามนะเดี๋ยวลองฟังดูนะว่าคุณภูมิธรรมจะตอบยังไงครับหุ้นมันขึ้นมันลงเป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ่งที่เรามีปัญหาเนี่ยคือเป็นทุกข์ใจว่ามันจะมีความไม่เชื่อมั่นในต่างๆผมคิดว่าสถานการณ์เดือนนี้มันก็คลี่คลายแล้วนะครับวันนี้มันมีสถานการณ์ที่จะต้องขึ้นศาลหลายเคสหลายกรณีก็ไปห่วงกันว่ามันจะมีปัญหาผมว่าสถานการณ์มันเป็นเรื่องชั่วคราวเดี๋ยวมันก็คลี่คลายคุณพูดเรื่องนี้อย่างนี้ไม่ได้การที่จะขึ้นจะลงไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทยหรือลุงตู่มันเป็นเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นๆต้องไปดูตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนี่เสียงแรกอาจจะฟังไม่ชัดคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกหุ้นขึ้นลงมันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติสิ่งที่เรามีปัญหาก็คือไปเข้าใจกันว่ามันจะมีความไม่เชื่อมั่นอะไรต่างๆผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คลี่คลายแล้ววันนี้มันมีสถานการณ์ที่จะต้องขึ้นศาลหลายเคสหลายกรณีก็ไปห่วงกันว่ามันจะเป็นปัญหาแต่ถ้าดูนายกรัฐมนตรีท่านก็ทำงานเต็มที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรฉะนั้นผมคิดว่าเป็นแค่สถานการณ์ชั่วคราวนักข่าวถามว่ายังไม่เห็นจะคลี่คลายเลยนะคุณภูมิธรรมบอกว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นวัน2 วันจะให้คลี่คลายได้ยังไงต้องรอให้ขึ้นศาลเรียบร้อยเรื่องก็น่าจะจบไม่น่ามีอะไรพอมีเหตุการณ์แล้วไปตระหนกตกใจหรือไม่สบายใจแต่พอไม่มีอะไรก็จบเหมือนหลายเรื่องที่ผมเคยเจอสถานการณ์ก็เปลี่ยนได้ในวันเดียวถามย้ำว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นตกกว่าในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ซะอีกนะคุณภูมิธรรมบอกว่าจะไปพูดแบบนั้นก็ไม่ได้การที่จะขึ้นจะลงไม่ใช่พรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลที่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนี่นะฮะแล้วถามว่าทีมกฎหมายของคุณทักษิณได้ไปยื่นอัยการสูงสุดเพื่อขอความเป็นธรรมในคดีมาตรา112คุณภูมิธรรมบอกว่าผมก็เพิ่งทราบจากหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าเป็นเรื่องที่ท่านก็หมายถึงทักษิณก็ว่ากันไปนะฮะก็การเมืองช่วงนี้อย่างที่บอกฮะทักษิณก็เรื่องมาตรา112ของคุณเศรษฐาเรื่องก็ที่ศาลรัฐธรรมนูญกรณีตั้งคุณพิชิตชื่นบานนะฮะหรือแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลจะยุบหรือไม่ยุบแล้วก็คุณทักษิณก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ไปอะไรคนบ้านป่า บ้านอยู่ในป่าบ้านอยู่ในป่าด้วยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นเรื่องการเมืองล้วนๆเลยนะฮะเรื่องการเมืองส่วนเรื่องคดี112ก็คงเป็นไปไม่ได้แหละฮะที่คุณทักษิณจะมาร้องขอความเป็นธรรมในชั้นของอัยการสูงสุดครับเพราะอัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้วใช่ไหมสั่งฟ้องไปแล้วมีคำสั่งฟ้องไปแล้วแล้วก็คุณทักษิณก็เคยร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วใช่แล้วก็เลื่อนมาจนถึงวันที่29 พฤษภาคมไงใช่ไหมก็ถ้าเกิดวันที่29 พฤษภาคมยังไม่ได้เปิดว่าสั่งฟ้องนะครับตอนนั้นเนี่ยโอเคยังอาจจะมีเวลาใช่ไหมแต่นี่วันที่29 พฤษภาคมแม้ว่าคุณทักษิณจะบอกว่าป่วยโควิดไม่ได้ไปแต่อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้องไปแล้วคำสั่งฟ้องไปแล้วก็หมายถึงว่าลูกตอนนี้ลูกบอลเนี่ยหลุดออกมาจากตัวนักเตะที่ชื่ออัยการสูงสุดไปแล้วกำลังจะส่งต่อไปให้ศาลแล้วใช่ไหมคุณเป็นลูกบอลเนี่ยคุณต้องไปที่ศาลแล้วต้องไปที่ศาลคุณต้องไปที่ศาลคุณจะมาอะไรตรงนี้ไม่ได้แล้วนะฮะวันนี้เรื่องนี้นะครับท่านตระกูลวินิจนัยภาพอดีตอัยการสูงสุดในสมัยนั้นได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ขอยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่าในฐานะเป็นอัยการสูงสุดในตอนนั้นซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีอาญานอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่เคยมีใครข่มขู่โน้มน้าวชักจูงให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการสอบสวนครับนี่อันนี้ตอบคุณทักษิณที่บอกนะฮะว่าโอ้ยผมโดน112เหรออันนี้เป็นตัวอย่างเลยของคณะปฏิวัติที่ยัดข้อหาผมนะฮะแล้วคนสั่งฟ้องคนหนึ่งมันก็ไม่มีใครไม่กล้าสั่งฟ้อง
นะมีการข่มขู่พนักงานสอบสวนโดยผู้บังคับบัญชาฟันเฟืองตัวหนึ่งก็คือท่านอัยการสูงสุดท่านตระกูลบอกว่าไม่มีใครมาข่มขู่ผมนะฮะด้วยเกียรติของอัยการสูงสุดและวันนี้คุณวิรังรองทัพพรังสีประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศได้โพสต์ข้อความทาง Facebook เท่าที่ดิฉันมีเอกสารชี้แจงตอบข้อเท็จจริงจากอัยการสูงสุดนะครับและบก.ปอท.มีใครกันบ้างสรุปได้ดังนี้คดีนะฮะคดีที่คุณทักษิณโดน112ท่านผู้ชมฮะคดีที่ทักษิณโดน112นะฮะ1พนักงานสอบสวน1คนในกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานอัยการสำนักงานสอบสวนนะฮะ2ผู้บังคับการปอท.หรือผู้รักษาการแทนเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบซึ่งปอท.ได้ทำการสอบสวนคดีนี้เสร็จสิ้นและส่งสำนวนการสอบสวนให้อดีตอัยการสูงสุดในสมัยนั้นก็คือร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารพิจารณาซึ่งท่านมีความเห็นควรสั่งฟ้องนักโทษชายทักษิณผู้ต้องหาครั้งแรกเมื่อวันที่19กันยายนปี59และศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้วแต่ผู้ต้องหาหลบหนีอยู่ต่างประเทศจึงไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาและนำตัวไปยื่นฟ้องต่อศาลได้สำหรับร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัยการสูงสุดตามมติคณะกรรมการอัยการแทนคุณตระกูลวินิจนัยภาคซึ่งกำลังจะเกษียณอายุราชการโดยคณะกรรมการอัยการจำนวน15คนมีนายตระกูลวินิจนัยภาคอัยการสูงสุดประธานคณะกรรมการอัยการพิจารณาแต่งตั้งมีมติ13-2เสียงให้พงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารรองอัยการสูงสุดเป็นอัยการสูงสุดคนใหม่นะครับซึ่งต่อมาทางกอ.ก็เสนอชื่อให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติเห็นชอบจึงมิใช่เป็นการคัดเลือกโดยคสช.อันนี้โพสต์ของคุณวิรังรองก็ตอบคำถามนะตอบคำพูดของอุ๋งอิงที่พูดเมื่อวันก่อนนู้นบอกว่าพ่อหนักใจไหมเรื่องคดี112พ่อไม่หนักใจเลยเรื่องนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าตอนนั้นเนี่ยอัยการสูงสุดแต่งตั้งโดยคสช.นะฮะอุ๋งอิงเป็นคนบอกใช่ไหมฮะโอ้โหคือไม่ได้มีความเข้าใจอะไรเลยไม่ได้มีความแม่นในเรื่องของไทม์ไลน์ในเรื่องของอัยการสูงสุดในคดีตอนนั้นเลยแต่ก็ยังอุตส่าห์พูดมีหน้าไปพูดว่าโอ้ยคุณพ่อไม่หนักใจเลยคดี112เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ตอนนั้นบ้านเมืองอยู่ในคสช.อยู่ในปฏิวัติแล้วก็อัยการสูงสุดก็แต่งตั้งโดยคสช.ดูสิฮะเห็นไหมฮะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะตอนนั้นเนี่ยท่านตระกูลวินิจนัยภาคท่านเป็นอัยการสูงสุดแล้วท่านเกษียณอายุราชการตอนนั้นเนี่ยมีรองอัยการอยู่6คนท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่า5คนเนี่ยเกษียณอายุไปพร้อมกับคุณตระกูลเลยนะเหลือคนเดียวก็คือทางด้านของคุณพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารรองอัยการสูงสุดพงษ์นิวัฒน์ก็ได้เป็นอัยการสูงสุดเพราะว่าคนอื่นนั้นเกษียณไปพร้อมกันหมดเลยแล้วทางคณะกรรมการอัยการก็เห็นชอบให้ท่านพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารเป็นอัยการสูงสุดแล้วก็ให้ทางสภานิติบัญญัติโหวตยกมือก็แค่นั้นเองคือเขาเลือกจากตรงนี้เสร็จแล้วเขาเลือกจากคณะกรรมการอัยการเนี่ยเสร็จแล้วไม่ได้เลือกจากคสช.ไม่ได้เลือกจากคณะรัฐประหารเลยนะฮะนี่ฮะเข้าใจไหมฮะองค์อิงแล้วท่านพงษ์นิวัฒน์ยุทธภัณฑ์บริพารก็มาฟ้องคุณทักษิณนะฮะเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ฮะนี่แล้วก็วันนี้ทางคปท.นะที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกนะฮะเครือข่ายนักศึกษาประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.แล้วก็มีกลุ่มสปปส.ด้วยนะฮะรวมถึงกลุ่มของกองทัพธรรมทั้งหมดนี้นำโดยคุณพิชิตชัยมงคลคุณอานนท์กลิ่นแก้วไปยื่นหนังสือถึงกองบัญชาการกองทัพบกเพื่อให้คัดค้านการประกันตัวชั่วคราวของทักษิณในคดีมาตรา112นี่นะก็มีตัวแทนมารับมอบหนังสือนะครับคุณพิชิตชัยมงคลบอกนะครับว่าทางกลุ่มก็ติดตามความเคลื่อนไหวของทักษิณมาตลอดแล้วก็ทราบว่าถูกดำเนินคดีมาตรา112โดยมีกองทัพบกเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ตั้งแต่ต้นฉะนั้นทางกลุ่มเขาก็เลยเดินทางมานะฮะยื่นหนังสือเ
พื่อให้กองทัพบกคัดค้านการประกันตัวในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ เพราะทางกลุ่มคิดว่าพฤติกรรมเข้าข่ายที่จะไปแทรกแซงและทำลายหลักฐานต่างๆ รวมถึงพฤติกรรมเดิมที่เคยหลบหนีมาก่อน ฉะนั้นกลุ่มจึงมีข้อกังวลว่าอาจจะเกิดความเสียหายต่อรูปคดีหากปล่อยตัวชั่วคราว ก็เลยมายื่นหนังสือให้กองทัพบกคัดค้านการประกันตัวทักษิณนะซึ่งกองทัพสามารถทำหนังสือทักท้วง หรือว่าคัดค้านการประกันตัวได้นี่นะครับ พฤติกรรมของคุณทักษิณที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราคิดว่าพฤติกรรมของคุณทักษิณที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเข้าข่ายในการที่จะเขาไปแทรกแซงนะครับหรือว่าทำลายหลักฐานต่างๆเพราะที่ผ่านมาคุณทักษิณก็พูดว่าโดนยัดเยียดข้อหารวมทั้งพฤติกรรมเดิมนะครับที่คุณทักษิณหลบหนีคดีมาก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้พวกเรากังวลว่าอาจจะเสียหายต่อรูปคดีดังนั้นพวกเรามาวันนี้ในฐานะที่กองทัพบกเป็นเจ้าภาพหลักในการร้องทุกข์กล่าวโทษคุณทักษิณชินวัตรต่ออัยการแล้วพวกเราเลยมาอยากให้กองทัพได้ทักท้วงคัดค้านการประกันตัวของคุณทักษิณที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 18 หากมีการประกันตัวนะครับเราคิดว่าพฤติกรรมของคุณทักษิณที่ผ่านมานี่นะครับอันนี้คปทนะฮะ ใช่ ก็จิกเรื่องนี้ตามดูเรื่องนี้อย่างโอ้โหใกล้ชิดมากนะฮะ การประกันตัวได้หากมีการประกันตัวในวันที่ 18 ก็จับตาดูต่อไปวันที่ 18 มิถุนายนนี้ ใช่ครับ วันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับนี่นะฮะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ